today I've got a word for you that's kind of part 2 on what I preached 2 weeks ago on dreams. ค่ะวันนี้นะคะก็มีคำเทศนะที่จริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกับเป็นภาคต่อของคำเทศที่เพิ่งเทศไปเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้ว And if you missed that message, I want to encourage you go to Numa Church Bangkok on our YouTube channel. ค่ะก็ถ้าหากว่าทุกคนพลาด2 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็อยากจะหนุนใจทุกคนไปที่ช่อง YouTube ของเรานะคะ Numa Bangkok เพื่อที่จะฟังคำเทศวันนั้น And you can check out that message and it will connect with this message. คุณก็สามารถที่จะไปฟังย้อนหลังได้เพื่อจะมาเชื่อมต่อกับวันที่คำที่จะได้ยินวันนี้ In our church, we want to be a church full of dreamers. จริงๆแล้วเนี่ยคริสตจักรของเราเนี่ยเต็มไปด้วยคนที่มีความฝันมากมาย We want to be people that have big dreams. Amen? เราอยากจะเป็นผู้คนที่มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ If your aim for your life is this low, you need to lift it up a bit higher. ถ้าหากว่าเป้าหมายในชีวิตของคุณจริงๆแล้วมีแค่ประมาณนี้คุณควรที่จะแบบว่ายกให้มันสูงขึ้นอีกสักหน่อย And we want to be around other people who just stir us on to believe God for amazing แล้วเราก็ things. อยากที่จะมาอยู่รอบๆข้างของผู้คนที่คอยหนุนใจเราให้ตามความฝันที่ยิ่งใหญ่มากขึ้ God น hasn't called you just to the average, the status quo, but He's called you for something significant. พระเจ้าเนี่ยไม่ได้ทรงเรียกเราให้อยู่ในสถานที่ที่เพียงแค่แบบว่าเป็นมาตรฐานของการแบบว่าบาลานซ์มันไปเรื่อยๆแต่พระเจ้าเนี่ยเรียกเราให้แบบว่าเจอสิ่งที่ใหญ่กว่าสำคัญกว่ากันนั้น One of the characters I spoke about 2 weeks ago was the life of Joseph in the Bible. จริงๆแล้วเนี่ยมันมีตัวละครหนึ่งที่ผมได้พูดถึงเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วก็คือชีวิตของโยเซฟ And I'm going to read to you from Genesis chapter 37. So if you have a Bible, why don't you open it up? ก็อยากจะอ่านให้ทุกคนฟังนะคะจากคัมภีร์ปฐมกาลบทที่37 If you don't own a Bible and you want a Bible, come and see me. I'll give you a Bible. ถ้าหากว่าทุกคนมีพระคัมภีร์หรือถ้าหากว่าทุกคนไม่มีพระคัมภีร์ก็สามารถมาหาพวกเราได้นะคะเราก็อยากจะให้พระคัมภีร์ฟรีกับทุกคน In the service, if you don't have a Bible, you can look at the big Bible here. แต่ว่าในรอบนมัสการเนี่ยถ้าหากทุกคนไม่ได้นำพระคัมภีร์มาด้วยก็สามารถมาดูบนจอได้นะ It คะ says in verse 2, Joseph was a young man of 17, was tending the flocks with his brothers, the sons of Bilhah and the sons of Zelpah. You gotta love the Bible. His father's wives, and he brought their father a bad report about them. Now Israel loved Joseph more than any of his other sons because he had been born to him in his old age, and he made an ornate robe for him. When his brothers saw that their father loved him more than any of them, they hated him and could not speak a kind word to him. Joseph had a dream, and when he had told it to his brothers, they hated him all the more. He said to them, "Listen to this dream I had. We were binding sheaves of grain out in the field when suddenly my sheaf rose and stood upright while your sheaves gathered around mine and bowed down to it." His brothers said to him, "Do you intend to reign over us? Will you actually rule us?" And they hated him all the more because of his dream and what he had said. Then he had another dream, and he told it to his brothers. "Listen," he said, "I had another dream." Amazing, yeah. "And this time the sun and the moon and 11 stars were bowing down to me." When he told his father as well as his brothers, his father rebuked him and said, "What is this dream you had? Will your mother and I and your brothers actually come and bow down to the ground before you?" His brothers were jealous of him, but his father kept the matter in mind. ค่ะในคัมภีร์ปฐมกาลนะคะบทที่37ข้อ2ถึง11นะคะพูดเอาไว้ว่าเมื่อโยเซฟอายุ17ปีไปเลี้ยงสัตว์อยู่กับพวกพี่ชายท่านเป็นเด็กหนุ่มอยู่กับบุตรของนางบิลฮาและนางซิลปาภรรยาของบิดาของเขาโยเซฟเอาความผิดของพี่ชายมาเล่าให้บิดาฟังฝ่ายอิสราเอลรักโยเซฟมากกว่าบุตรชายทั้งหมดของท่านเพราะโยเซฟเกิดมาเมื่อท่านแก่แล้วบิดาทำเสื้อคลุมยาวมีแขนให้แก่โยเซฟเมื่อพวกพี่ชายเห็นบิดารักโยเซฟมากกว่าพวกเขาจึงเกลียดโยเซฟและพูดดีกับท่านไม่ได้คราวหนึ่งโยเซฟฝันและเล่าให้พวกพี่ชายฟังพวกพี่ชายยิ่งเกลียดโยเซฟมากขึ้นโยเซฟเล่าว่าฟังความฝันของฉันพวกเรากำลังมัดฟ่อนข้าวอยู่ในนาทันใดนั้นฟ่อนข้าวของฉันก็ตั้งขึ้นตรงแต่ฟ่อนข้าวของพวกพี่ๆมาแวดล้อมโน้มลงคำนับฟ่อนข้าวของฉันพวกพี่ชายจึงถามโยเซฟว่าเจ้าจะปกครองเราจริงๆหรือเจ้าจะครอบครองเราแน่หรือพวกพี่ชายก็ยิ่งชิงชังโยเซฟมากขึ้นต่ออีกเพราะความฝันและเพราะคำพูดของท่านเช่นนั้นต่อมาโยเซฟก็ฝันอีกจึงเล่าให้พวกพี่ชายฟังว่านี่แน่ฉันฝันอีกครั้งหนึ่งเห็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดาว11ดวงกำลังโน้มลงคำนับฉันเมื่อเล่าให้บิดาฟังและพวกพี่ชายกับน้องฟังบิดาก็เตือนโยเซฟว่าความฝันนี้ที่เจ้าฝันหมายความว่าอะไรพ่อกับแม่และพี่น้องของเจ้าจะมาโน้มตัวลงถึงดินคำนับเจ้าหรือพวกพี่ชายฉายโยเซฟแต่บิดานั้นก็เก็บเรื่องนี้เอาไว้ในใจ Amazing, Pum Pum. Give it up for Pum Pum. When I was 17 years old, just like Joseph, ตอนที่ผมอายุ17ปีเหมือนโยเซฟเนี่ย I was running from God. ผมเนี่ยพยายามจะวิ่งหนีจากพระเจ้า I knew God and kind of believed in God. แล้วผมก็เชื่อตอนนั้นผมก็เชื่อในพระเจ้ารู้จักพระเจ้าแล้วก็เชื่อแล้วด้วยแหละ But I was going that way when God was that way. แต่ว่าผมเนี่ยพยายามจะวิ่งไปอีกทางนึงตอนที่พระเจ้ากำลังวิ่งไปทางนี้
And anyone else know what I'm talking about? Like you had a relationship with God, but you decided, I'm going to do my own thing. ใครเข้าใจบ้างว่าผมกำลังพูดเรื่องอะไรคือเราเนี่ยจริงๆแล้วมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอยู่แล้วแต่อยู่ดีๆก็ตัดสินใจว่าโอเคเดี๋ยวเราจะทำตามใจเราแหละ And when I was 17, God gave me a dream. แล้วตอนที่ผมอายุ17เนี่ยพระเจ้าก็มอบความฝันให้กับผม All the way up until 17, I wanted to be a pro soccer player. ตั้งแต่เด็กจนอายุ17ปีเนี่ยผมเนี่ยอยากจะเป็นนักกีฬาฟุตบอลมืออาชีพมาตลอด Where other people, when maybe they grew up in church, had scriptures on the wall. ในขณะที่ทุกคนอาจจะแบบว่าโตขึ้นมาในคริสตจักรแล้วแบบว่ามีพระคำแบบดีๆอยู่บนแบบกำแพงในห้อง I had like soccer players all แต่ว่า over ผม the เนี่ยก็ wall. มีรูปของนักกีฬาฟุตบอลอยู่เต็มห้องไปหมดเลย Like old school, like Roberto Baggio from Italy, and like the Eric Cantona from Man U, like the classics. ซึ่งเป็นนักกีฬาที่แบบว่าเก่าแบบว่าค่อนข้างเล่นมานานแล้วนะคะปันไม่รู้จักนะคะ But when I was 17, yeah, but they know. Some of them know. But I don't know ก็นะคะตอนที่ผมอายุ17ปี When I was 17, God started to speak to me about a dream. ตอนที่ผมอายุ17ปีเนี่ยพระเจ้าก็เริ่มมาพูดคุยกับผมเกี่ยวกับเรื่องความฝัน Although I was living my own life, God started to turn my desires and my attention around to something different. ตอนนี้ผมต้องการที่จะใช้ชีวิตแบบของตัวเองความต้องการของตัวเองเนี่ยพระเจ้าก็เริ่มมาเปลี่ยนแปลงทิศทางความต้องการเหล่านั้นเนี่ยไปที่สิ่งอื่น And God gave me a picture of way down in the future of what He had for my life. และพระเจ้าเนี่ยก็ให้ผมเห็นภาพหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตที่แบบว่าอาจจะอยู่อีกไกลมากเลยในชีวิตของผมให้ผม And in เห็น your life and my life, when God first shows you a dream, it might take a while. It won't happen the next day. ก็เวลาที่คุณชีวิตของคุณและผมเนี่ยพระเจ้าอาจจะมอบภาพของความฝันให้แต่ว่ามันอาจจะใช้เวลาสักนิดนึงมันไม่ใช่แบบว่าเกิดเราเห็นแล้วแบบจะเกิดขึ้นในวันต่อมา People want a dream on Sunday. They want it to be fulfilled on Monday. ผู้คนอาจจะได้เห็นความฝันในวันอาทิตย์แล้วก็อยากจะให้มันเป็นจริงเลยในวันจันทร์ And I speak to many Christians, and they're like, "What's God doing? Why is He taking so long?" แล้วบางทีผมก็ได้คุยกับคริสเตียนมากมายแล้วผมก็รู้สึกว่าพวกเขาได้คิดว่าเฮ้ยพระเจ้าทำอะไรอยู่เมื่อไหร่ทำไมมันนานจังเลย But God gives us a dream for our life, for our family, for our future, and maybe you see it from a distance. แต่ว่าพระเจ้าเนี่ยก็ได้ให้ความฝันให้กับพวกเราให้กับอนาคตของเราครอบครัวของเราแล้วก็ทุกคนรอบตัวเราแต่ว่าคุณอาจจะมองเห็นความฝันนั้นจากระยะไกล I was at a fast food restaurant with my son the other day, ๆวันก่อนนะผมก็ไปอยู่ที่ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดร้านหนึ่งกับลูกชาย and he ordered a burger, แล้วเขาเนี่ยก็สั่งเบอร์เกอร์มา or if you're from America, burger. ถ้าหากว่าทุกคนมาจากอเมริกาก็อาจจะพูด That's ว่าแบบเบอ my ร์เกอร์ bad attempted American accent. A burger. เป็นเบอร์เกอร์นะคะเป็นความสามารถที่กับลอกเลียนเสียงไม่ดีเลย And at this fast food restaurant, and the burger comes out and is in front of him, แล้วตอนนั้นเนี่ยที่ร้านอาหารเนี่ยเบอร์เกอร์นี่ก็มาอยู่ข้างหน้าน้องแหละ and he looks at me, แล้วลูกชายก็มองผม and he looks back at the burger. แล้วก็กลับไปมองที่เบอร์เกอร์อีกครั้งหนึง Then he looks at me, แล้วก็มองผมอีกครั้ then ง he looks back at the burger, แล้วก็มองที่เบอร์เกอร์อีกครั้งหนึ่ง and he said, "Dad, แล้วก็บอกว่าพ่อ this burger อันเนี้ยเบอร์เกอร์เนี้ย is nothing like it looks in the advertisement." มันไม่เหมือนอันที่เราเห็นในโฆษณาเลย Does anyone else know what I'm talking ใคร about? รู้บ้างว่าผมกำลังพูดถึงเรื่อง He's อะไร looking at this shriveled burger, this small little burger. เขาเห็นว่าแบบเบอร์เกอร์ที่ได้มันชิ้นเล็กมากเลย And on the advertisement, it was huge. It's the size of a building. แล้วในโฆษณาเนี่ยเบอร์เกอร์มันชิ้นใหญ่มากๆเลยนะ The vegetables, the meat, the cheese, it's มี amazing. ทั้งผักมีทั้งเนื้อมีทั้งชีสซึ่งแบบดูอร่อยมากเลย It's so far off, but then when it came out, it looked very different. มองใจไกลๆแบบบนแบบโฆษณามันดูใหญ่มากเลยนะแต่ว่าพอมามองที่แบบบนถาดหน้าตัวเองมันเล็กมากเลย Did you know sometimes you're in a season and you might be in the middle of one right now? จริงๆแล้วเนี่ยบางทีคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่ามองเห็นแบบนั้นเนี่ยแบบตอนนี้เลย Where the dream that you saw in the distance looks very different from close up right now. ฤดูกาลที่คุณอาจจะมองเห็นความฝันที่อยู่ในระยะห่างเนี่ยแตกต่างจากสิ่งที่คุณรู้สึกหรือว่ากำลังเจออยู่ในตอนนี้ And maybe way down the track that you could see it from the distance, but in the stages until that dream is fulfilled, it can look very different. บางทีเนี่ยความฝันของคุณอาจจะแบบว่าดูสวยงามมากจากระยะไกลๆแต่ว่าจากสถานที่ที่คุณอยู่ตอนนี้มันดูค่อนข้างแตกต่างมาก See, เลย many of us with a dream get excited about the potential of a dream without realizing the price of a dream. พวกเราเนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกตื่นเต้นเมื่อได้รับความฝันมาแล้วรู้สึกว่าความเป็นไปได้หรือว่าความสามารถของความฝันนั้นจะเป็นยังไงบ้างแต่ลืมไปว่ามันคือมีราคาอะไรบ้าง So maybe when you were younger, or maybe right now, you have written dreams in your dream journal or something. บางทีเวลาที่คุณอาจจะเด็กกว่านี้หรืออาจจะแม้แต่ตอนนี้คุณอาจจะแบบว่าจดความฝันของคุณลงไป And you write the potential of the dream that God's spoken to you about, but sometimes we forget the price of the dream. บางทีเราอาจจะเขียนลงไปว่าความฝันนี้มันเป็นไปได้ไหมมันมีความแบบว่าน่าเป็นไปได้อะไรมากแค่ไหนแต่ว่าบางทีเราอาจจะลืมไปว่าเราต้องจ่ายอะไรมาเพื่อให้ได้ความฝันนั้นให้เป็นจริง When you look at someone's life that is doing something that you want to do, don't just ask what they're doing, ask what was the price they paid to
get there. เวลาที่คุณเห็นชีวิตของคนอื่นเดี๋ยวว่าคนที่เขากำลังใช้ชีวิตหรือตามความฝันของพวกเขาเนี่ยไม่ใช่ถามว่าพวกเขากำลังทำอะไรแต่ลองถามดูว่าเขาต้องจ่ายอะไรไปบ้างเพื่อให้ได้ความฝันนั้นมา Because maybe you missed the first number of years or decades that it took for them, the prices they had to pay to get to the dream. เพราะบางทีคุณอาจจะพลาดไปหรือมองไม่เห็นแบบว่าช่วงเวลาประมาณ10ปีแรก 2-3 ปีแรกที่พวกเขาพยายามที่จะทำเพื่อให้ความฝันนั้นเกิดขึ้นมาได้ You need to know today there's a price to be paid for the potential to be unlocked. คุณจำเป็นที่จะต้องเข้าใจว่ามันมีราคาที่ต้องจ่ายเพื่อจะให้ความสามารถของความฝันเหล่านั้นเนี่ยถูกปลดล็อกออกมาได้ Here's the truth. I'm going to put a quote up on the screen and I want you to hear this. อันนี้จะเป็นความจริงนะก็จะให้มีข้อความนึงขึ้นไปบนหน้าจอ A dream that hasn't been tested is a dream that can't be trusted. คือคำว่าความฝันที่ยังไม่ได้ถูกทดสอบเนี่ยก็คือเป็นความฝันที่ไม่สามารถเชื่อ I'm ถือ going to ได้ say it again because some people didn't hear it. The dream that can't be tested is a dream that can't be trusted. ความฝันที่ยังไม่ได้ถูกทดสอบเนี่ยเป็นความฝันที่ไม่สามารถเชื่อถือได้ Otherwise, it's just a fantasy. It's just an idea. But sometimes we go through tests on the God dream. บางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นเหมือนแบบเป็นแค่แฟนตาซีเป็นแค่จินตนาการของเราแต่บางครั้งเนี่ยเราต้องผ่านบททดสอบบางอย่างเพื่อให้ไปถึงความฝันของพระเจ้าให้ See, ได้ a real God dream isn't real until it's tested. ความฝันที่แท้จริงของพระเจ้าเนี่ยจะไม่เป็นจริงเลยจนกว่ามันจะถูกทดสอบ It's just like a precious stone. You don't know if it's real unless it's been through some heat. มันเหมือนกับเป็นก้อนหินที่จริงๆแล้วข้างในเป็นเพชรเนี่ยมันจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเป็นเพชรก็ต่อเมื่อมันผ่านไฟ And then you really find out what's really going on the inside. แล้วคุณถึงจะรู้ว่าข้างในนั้นมีอะไรเกิดขึ้น Not just when you hear about it and you write it on your dream board in your room, but when it's been tested. ไม่ใช่แค่เวลาที่คุณได้ยินความฝันเป็นยังไงหรือว่าพยายามจดความฝันเป็นยังไงแต่เวลาที่คุณทดสอบความฝันต่างหากที่คุณจะได้เห็นว่าจริงๆแล้วมันมีความสามารถอะไรอยู่บ้าง See, it needs to be tested so that you can become who you need to become. ความฝันเหล่านั้นต้องถูกทดสอบเพื่อที่คุณจะได้เป็นคนที่คุณจำเป็นจะต้องเป็น So that you can do what you're meant to do. เพื่อที่คุณสามารถจะทำในสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องทำได้ God wants you to become something พระเจ้าเนี่ยต้องการให้คุณเป็นอะไรบางอย่าง before you do something. ก่อนที่จะทำอะไรบางอย่าง And we want to do something เราอาจจะอยากทำอะไรบางอย่าง and miss the steps of becoming something. แล้วอาจจะลืมไปว่าจริงๆแล้วเราจำเป็นจะต้องเป็นอะไรบางอย่างก่ We're อน like, God, make me do all of this. And God goes, chill out. I want to deal with you first. คุณอาจจะบอกว่าพระเจ้าให้เราทำอันนี้มากขึ้นให้เราทำอันนั้นมากขึ้นแต่พระเจ้าอาจจะบอกว่าเอ้ยชิลๆก่อนให้ทำอันนี้ก่อน We say, no, deal with my wife. บอกว่าให้แบบว่าให้ลองแบบจัดการภรรยาของผมหน่ Deal อย with my husband. ให้ไปจัดการแบบว่าสามีของ Deal เรา with my friend. And he goes, no, chill. Dealing with you. ให้ไปจัดการเพื่อนของเราแต่ว่าพระเจ้าบอกว่าไม่ใช่เราต้องจัดการตัวเราเอง God's ก่อน interested in who you're becoming before what you're doing for him. พระเจ้าเนี่ยจริงๆแล้วสนใจในคนที่คุณกำลังจะเป็นมากกว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำ And I'm preaching way better than you're responding. แล้วผมก็จะบอกว่าผมกำลังเทศดีกว่าที่คุณกำลังตอบรับซะอีก This is quiet and อันนี้ very แบบว่า religious at the เงียบ moment. มากเลยนะ Is anyone alive ทุก there? คนมีชีวิตอยู่ไหม Come on, give Jesus a hand of ขอให้ praise. ปรบมือให้พระเยซูหน่อยนะคะ Come on. It's not real unless it's tested. มันจะไม่ใช่ความฝันนั้นจะไม่ใช่สิ่งที่จริงเลยจนกว่ามันจะได้ You การทด can't สอบ avoid the test. คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงบททดสอบได้เลย You can't quit before it. คุณไม่สามารถยอมแพ้ก่อนได้ด้วย God's saying to some people in this room, He's testing you to see if you're going to follow through on the God dream. พระเจ้าอาจจะกำลังทดสอบแล้วก็กำลังตรัสกับทุกคนอยู่ในบางคนในห้องนี้อยู่ว่าคุณจะไม่ต้องผ่านบททดสอบบางอย่างเพื่อที่จะตามให้ถึงความฝันของพระเจ้าให้ได้ See, the life of Joseph went through a lot of tests. ชีวิตของโยเซฟเนี่ยก็ผ่านบททดสอบมากมายนะคะ And he got a dream and he shared it very quickly, maybe too quickly. โยเซฟเนี่ยก็ได้รับความฝันมาแล้วเขาก็แบบว่าไปแบ่งปันกับคนอื่นแบบว่าค่อนข้างไวมากเลยบางทีอาจจะไวเกินไปด้วยซ้ำ And it was from God. แล้วจริงๆมันก็มาจากพระเจ้าแหละ But then he had to go through a few tests. แต่ว่าโยเซฟก็ต้องผ่านการทดสอบหลายๆอย่าง I'm going to give you 3 tests that every single person in this room will have to go through if they want to go to the God dream. ผมจะให้แบบว่าการทดสอบ3อย่างกับทุกคนในห้องนี้ที่ทุกคนอาจจะต้องผ่านไปจนกว่าจะไปถึงความฝันของพระเจ้าได้ So write this down, the very first one. ขอให้จดข้อนี้ลงไปนะคะอันนี้ข้อแรก And don't shout at me for the first one. I know it's harsh. อย่าไปแบบว่าตะโกนไล่ผมนะผมรู้ว่าข้อแรกมันค่อนข้าง The ยากนิด first นึง one is a test of rejection. ข้อแรกนะคะคือบททดสอบของการถูกปฏิเสธ You are going to have to walk through a lot of obstacles and maybe other people even rejecting you. บางทีคุณอาจจะต้องเดินผ่านอุปสรรคหลายๆอย่างแล้วก็มีหลายๆคนที่ปฏิเสธคุณ Pastor Corey always says, if you want everyone to like you, go sell ice cream. อาจารย์โครีนะคะศิษยาภิบาลอาวุโสของเราบอกว่าถ้าหากว่าเราต้องการจะให้ทุกคนนะชอบเราเนี่ยเราต้องไปขายไอติม If you want to follow the God dream, I got to tell you, there's going to be tests of rejection along the way. แต่ถ้าหากคุณต้องการให้จะติดตามความฝันของพระเจ้าเนี่ยมันจะต้องมีบททดสอบแล้วก็การปฏิเสธเนี่ยตลอดเวลาที่เราเดินตามความ
for ฝันของ that พระเจ้า dream to come to pass, you're going to have to pass this test. ถ้าหากว่าคุณต้องการให้ความฝันนั้นเป็นจริงขึ้นมาให้ได้เนี่ยคุณก็อาจจะต้องผ่านบททดสอบนี้เสียก่อน See, Joseph was one of the young, he was the 11th of 12. จริงๆแล้วคุณโยเซฟเนี่ยเป็นบุตรคนที่11จาก12คน Is there any, if you're the oldest in your family, like the oldest sibling, can you just give me a wave? ถ้าหากว่าเป็นลูกคนโตขอยกมือขึ้นได้ไหมคะ So you're the strictest of the kids, you're like the boss of the home. คุณอาจจะเป็นเด็กที่แบบว่ามีความเข้มงวดที่สุดหรือว่าแบบมันเป็นบอสในบ้านเลย A นะ lot of nodding, a lot of nodding, แบบทุกคนแบบ yes. ว่าพยักหน้ากันใหญ่เลยนะ And who's the youngest here? If you're the youngest, because I'm the youngest. ใครเป็นลูกคนเล็กบ้างคะใครเป็นลูกคนเล็ก Yeah, everyone hates us, ทุก yes. คนไม่ชอบเรารู้เปล่า Because we get away with everything, เพราะว่า yeah? จริงๆแล้วเนี่ยเราแบบว่าผ่านแบบรอดทุกอย่างได้ง่ายมากเลย I'm convinced on parenting, parents work really hard on the early days. คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วผมค่อนข้างรู้ว่าการเลี้ยงดูลูกเนี่ยพ่อแม่ที่เลี้ยงดูลูกเนี่ยอาจจะค่อน Once ข้างแบ they บเข้ม get งวดกับลูกคนโต to the third or the fourth, they just forget it. พอแบบว่าพอเป็นลูกคนที่3หรือคนที่4พวกเขาก็แบบลืมแล้วว่าจะต้องเลี้ยงลูกแบบเข้มง They're วด just tired of parenting. เพราะว่าพวกเขาเหนื่อยกับการเลี้ยงลูกมากแล้ว And the kid just runs around and does anything. แล้วลูกๆก็วิ่งไปแล้วทำอะไรก็แล้วแต่ So Joseph was the youngest. โยเซฟนะคะก็เป็นลูกคนที่แบบว่าเกือบเล็กที่สุดเลยนะของ And ครอบครัว always gets the favor. แล้วก็ได้รับความโปรดปรานมากมายจากพ่อนะ And his dad liked him so much that he made him a Gucci coat. คุณพ่อเนี่ยก็ชอบแล้วก็รักโยเซฟมากขนาดที่แบบว่าตัดเสื้อกุชชี่ให้เลยนะ Like this was legit. Like this was a nice coat. อันเนี้ยมันเป็นแบบเป็นโค้ทที่ราคาแบบว่าแพงแล้วก็ดีมาก You're saying that's not in the Bible? ๆแล้วก็แบบคุณอาจจะบอกว่าเจสซี่นั้นไม่ได้อยู่ใน No, พ no, ระคัม no. ภีร์ The นะ truth is he made him a colored coat. จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เป็นคนคุณพ่อนะคะก็ตัดโค้ทที่แบบว่าหนา And ๆแบบ actually in biblical times to get that color was very expensive. คุณพ่อนะก็ตัดเสื้อโค้ทที่มีสีสันให้กับโยเซฟซึ่งในช่วงเวลาของพระคัมภีร์เนี่ยเป็นการที่จะย้อมสีเสื้อเนี่ยมันแพงมาก This was no big C jacket. This was a Gucci jacket. อันนี้มันไม่ใช่แจ็คเก็ตที่มาจากบิ๊กซีนะเป็นแจ็คเก็ตที่มาจากกุช This ชี่ was like, what? How did you give that jacket to him? มันแบบอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแล้วพ่อแบบเอาแจ็คเก็ตนี้ให้แบบโยเซฟได้ยังไง And it says they hated him all the more. แล้วแบบพี่น้องคนอื่นก็ไม่ชอบโยเซฟมากขึ้น They ไปอีก hated him when he was born. พวกเขาเนี่ยก็เกลียดโยเซฟตั้งแต่ They ตอนเกิด hated แล้ him ว when he was 5. เกลียดตอนแบบอายุ5 ขวบ They hated him when he was 15. ตอนอายุ15ก็เกลียดมากๆเล And ย guess what? They still hated him. แล้วผ่านไปแล้วเนี่ยก็ยังเกลียด And ยัง the ไม่ชอบน้องค dad นนี้อ gave ยู่ดี him this beautiful jacket. แล้วคุณพ่อก็ยังให้เสื้อแจ็คเก็ตสวยๆอีก And I don't know, maybe it's my interpretation, but I think Joseph just had a little bit of a strut. บางทีเนี่ยผมก็ไม่รู้อาจจะเป็นเพราะว่าผมแปลอย่างนี้หรือเปล่าแต่ว่าโยเซฟอาจจะเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างแบบภูมิใจกับความรักของพ่อหรือเปล่า Brothers weren't impressed with this little, him walking around thinking he's better than everyone. แต่ว่าพี่น้องของโยเซฟเนี่ยก็ไม่ได้ชอบที่โยเซฟเหมือนกับว่าอวดว่าตัวเองแบบได้รับมากกว่า So คน they อื่น rejected him. ก็เลยปฏิเสธโยเซฟ They said that they didn't want to have anything to do with him. It actually says they hated him, his own brothers. ก็บอกว่าอาจจะไม่ได้แบบอยากจะยุ่งอะไรกับโยเซฟจริงๆในพระคัมภีร์ก็เขียนไว้เลยนะคะว่าพวกเขาเนี่ยพี่น้องเนี่ยก็ไม่ชอบหรือว่าเกลียดโยเซฟเลย And ด้วย if ซ้ you read the Bible, you kind of get the feeling that Joseph could have been a little bit annoying. ำจริงๆแล้วเวลาที่คุณอ่านพระคัมภีร์คุณอาจจะรู้สึกได้เลยว่าโยเซฟเนี่ยเป็นคนที่แบบอาจจะน่ารำคาญสักนิดนึง Like he gets a dream from God, and on the day, จริงๆแล้วเนี่ยพอเขาได้รับความฝันจากพระเจ้าใช่ไหมแล้ววันนั้นที่เขาตื่นขึ้นมาเนี่ย he goes, guys, you'd never believe it. แล้วก็หันไปพี่น้องแล้วก็บอกโอ๊ยพวกพี่ต้องไม่รู้แน่เลย I had a dream. ไม่แบบมีความฝันไง And I can imagine the older brother going, yes. แล้วผมก็รู้สึกโอเคพี่ชายอาจจะรู้สึกว่าแบบ He goes, you'll never believe it. ยังไงอะแต่ว่าพวก All ผ of มไม่รู้แน่ you เลยทุกคนไม่รู้แน่นอน were bowing to me. ทุกคนจะต้องแบบว่าคำนับเรา Isn't that awesome? มันแบบเยี่ยมไปเลยใช่ไหม And they said, we hate you. แล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอะไม่ชอบ And แบบ we ไม่ชอบ hate โย your เซฟ Gucci coat. แล้วเราก็ไม่ชอบเสื้อกุชชี่ของยูด้วย They hated him all the more. แล้วพวกเขาก็เกลียดโยเซฟมากขึ้นไปอีก I don't know how long it was. The Bible doesn't say. แต่จริงๆผมไม่รู้มันนานแค่ไหนนะแต่มัน Says he had เสื้อ enough. มันจะยาวแค่ไหน He had another dream. แต่ว่าเขาเนี่ยอยู่ดีๆก็มีความฝันอีกอย่างหนึ่ง Guys, guess what? แล้วพี่คิดดูสิเกิดอะไรขึ้น I had another dream. เรามีความฝันอีกแล้ว They're like, we hate you. เราบอกว่าเราไม่ชอบเธอเราไม่ And he ชอบ goes, นาย no, I got to tell you the dream. เราบอกว่าไม่ต้องเล่าความฝันนี้ให้ฟัง You wouldn't believe the first one was in the field, but this one, แล้วบอกว่าคุณอาจจะไม่เชื่อแหละตอนนั้นมันอยู่ในทุ่งนาใช่ไหมแต่อันเนี้ย the moon, พระจันทร์ and 11 stars แล้วก็ดาว11ดวง were bowing down จะคำนับนะ to me. คำนับเรา Isn't that awesome? มันเยี่ยมไปเลยใช่ไหม They said, we hate you. แต่ว่าก็บอกว่าไม่ชอบนายอยู่ดี We still hate you. เราก็ยังไม่ชอบนายอยู่ดี He had to pass a test of rejection. โยเซฟก็ต้องผ่านบททดสอบของการถูกปฏิเสธ Did you know, like Joseph, you can have the right dream with the wrong people. คุณรู้ไหมว่าคุณแบบเหมือนโยเซฟแหละคุณอาจจะมีความฝันที่ถูกต้องแต่ไปแบ่งปันกับคนที่ผิดกลุ่ม You can have a God dream คุณสามารถมีความฝันจากพระเจ้า and you share it too quick.
แล้วคุณก็แบ่งปันมันเร็วเกินไป On Sunday, you run out today. I got to tell everyone. แล้วแบบว่าวันอาทิตย์คุณได้รับความฝันมาแล้วคุณบอกว่าต้องบอกทุกคนแหละ You could have the right dream, but tell the wrong people. คุณอาจจะมีความฝันที่ถูกต้องแต่ว่าคุณไปบอกกลุ่มคนที่ผิดไป You know why we have life groups in church? คุณรู้ไหมว่าทำไมเราถึงมีไลฟ์กรุ๊ปอยู่ในคริสตจัก A ร lot of reasons. มีเหตุผลมากมาย But one of the reasons is that when you would open up and share what God's doing in your life, แต่เหตุผลหนึ่งก็คือเวลาที่เราเนี่ยแบบเปิดใจออกแล้วก็แบ่งปันสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำในชีวิตของเรา that you would have people in your life that would believe that God is going to do something great in your life. เราก็จะมีผู้คนที่จริงๆเราเชื่อดีเชื่ออย่างมากว่าพระเจ้าจะทำอะไรบางอย่างในชีวิตคุณให้กับคุณ See, rejection might come and you might want to quit. การปฏิเสธจะมาถึงแล้วคุณอาจจะอยากยอมแพ้ก็ได้ Or maybe someone said something to you and a family member or friend and it scarred you. บางคนหรือว่าสมาชิกในครอบครัวหรือว่าเพื่อนอาจจะเข้ามาพูดกับคุณแล้วมันทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าได้รับบาดแผล You can't avoid rejection. You can't avoid people doing that. But you can say, I'm not going to let that get into my spirit and into my heart. คุณอาจจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงคำพูดเรานะหรือว่าไม่สามารถหลีกเลี่ยงการถูกปฏิเสธได้แต่คุณสามารถบอกกับพระเจ้าได้ว่าเราจะไม่ยอมให้สิ่งเหล่านั้นเข้ามาในใจของเราในความคิดของเรา I'm convinced you don't need man's approval if you have God's approval. ผมคิดว่านะจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องได้รับการยอมรับจากผู้คนเลยถ้าหากว่าเราได้รับการยอมรับจากพระเจ้าแล้ว Not every family member is going to go, oh, you're amazing. เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคนในครอบครัวของเราที่จะมาแบบว่าปรบมือแล้วบอกว่ายอดเยี่ยมมากเลย But you need to rise above rejection and say, I'm going to pass this test. เราจำเป็นที่จะต้องแบบว่าอยู่ให้เหนือการปฏิเสธแล้วก็บอกว่าเราน่าจะผ่านบททดสอบนี้ไปให้ได้ See, many times when we're rejected, it's actually God directing us. บางทีเวลาที่เราถูกปฏิเสธเนี่ยพระเจ้าอาจจะกำลังนำทางเราอยู่ก็ได้ When you get someone say no to you or an obstacle or pushback, it doesn't mean it's not a God dream. เวลาที่มีบางคนปฏิเสธเราหรือว่าบางทีเราอาจจะต้องแบบว่าถอยออกมาสักก้าวนึงมันไม่ได้หมายความว่าความฝันนั้นไม่ใช่ของพระเจ้า Oftentimes when there's rejection, that can be an indication that it is a God dream. จริงๆแล้วเวลาที่มันมีการปฏิเสธมันอาจจะเป็นสัญญาณของการบอกว่าความฝันนั้นน่ะคือความฝันของพระเจ้าถูกต้องแล้ว If everyone likes you in your world, you're probably not doing anything for God. เพราะถ้าหากว่าทุกคนในโลกนี้เนี่ยชอบคุณเนี่ยหมายความว่าคุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรเพื่อพระเจ้าเลยก็ได้ Because when you take steps of faith, there's going to be family, friends, or other people that say, who do you think you are with your Gucci coat? บางทีเวลาที่เราต้องการที่จะก้าวออกไปในความเชื่ออาจจะมีเพื่อนหรือว่าสมาชิกคนในครอบครัวหรือว่าใครๆก็ตามเข้ามาบอกคุณว่าคิดว่าอยู่เป็นใครกับแบบที่ใส่ You เสื้อกุช think ชี่ออกไปข้างนอก you can do that business? You think you can start that ministry? You think you're going to be able to? No way you could do that. คิดว่าจะสามารถแบบทำธุรกิจนั้นได้หรอคิดว่าจะสามารถทำพันธกิจนั้นได้หรอไม่มีทางหรอกไม่มีทางเลย But oftentimes when we have rejection, God's actually directing us, and it's not a sign that you're off track. It's that you're going towards a God dream. แต่หลายๆครั้งที่เราโดนปฏิเสธเนี่ยมันเป็นสัญญาณว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรากำลังอยู่ในความโปรดปรานและในแผนการความฝันของพระเจ้าแล้วก็พยายามที่จะเปลี่ยนเราเนี่ยให้มาทางเส้นทางที่ถูกต้องหรือเปล่า There's one thing about Joseph I need to tell you. มันมีสิ่งหนึ่งเกี่ยวกับโยเซฟที่เราต้องการที่จะบอกทุกคน Joseph never once in the Bible asked God for a dream. ในพระคัมภีร์นะคะโยเซฟไม่เคยขอความฝันจากพระเจ้าเลย Did you know that? คุณรู้ไหม I didn't. แต่ผมไม่รู้นะ I just did then. ผมรู้เนี่ย Joseph never asked God and begged God for a dream. โยเซฟนะคะไม่เคยขอความฝันจากพระเจ้าแล้วก็ไม่ได้เคยขอบคุณพระเจ้ากับความฝัน You ที่ได้ can't มา find ด้วย it in the Bible. คุณหาในพระคัมภีร์ไม่เจอแน่นอน But Joseph wanted to follow God. แต่ว่าโยเซฟเนี่ยต้องการที่จะติดตามพระเจ้า And guess what followed Joseph? แล้วคุณคิดว่าอะไรติดตามโยเซฟล่ะ Dreams. ความฝัน When you focus on following Jesus, you don't have to chase dreams down. Dreams chase you. เวลาที่คุณตั้งใจจดใจจ่อเอาไว้ในการติดตามพระเยซูคริสต์เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องติดตามความฝันเลยเพราะความฝันจะติดตามคุณ So keep your eyes on Jesus. เพราะฉะนั้นขอให้จดจ่อดวงตาของเราไว้ที่พระเยซู Keep คริสต์ walking with Jesus. แล้วก็เดินกับพระเยซูคริสต์ And you watch dreams start to follow you and the Holy Spirit start to speak to you and show you visions. แล้วก็คอยมองดูได้เลยว่าฝันจะติดตามคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเข้ามาพูดกับคุณแล้วคุณก็สามารถได้เห็นนิมิตจากพระวิญญาณ But บริสุทธิ์ได้ sometimes, just like me, God needs to revise the dream and turn our desire maybe in another direction. บางทีคุณอาจจะเหมือนผมเวลาที่บางทีนะพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าอาจจะต้องการเข้ามาที่จะเขียนหรือว่าแก้ความฝันที่ได้รับมาให้ไปในเส้นทางที่ถูกต้อง When Joseph started to share, when he first got the dream, his dream was only about himself. ตอนแรกที่โยเซฟได้รับความฝันมาเนี่ยโยเซฟแบ่งปันมันเป็นความฝันเกี่ยวกับ
ตัวเขาเองคนเดียว He said, guys, this is an awesome dream and you're all going to bow to me. แล้วก็บอกว่าโอ๊ยทุกคนมันเป็นคำสันที่ยอดเยี่ยมมากทุกคนจะต้องมาแบบคำนับเรา But as he went through tests and he went through trials and he followed God, guess what? The dream became less about himself and about other people. แต่เวลาที่โยเซฟผ่านบททดสอบมากมายใช้เวลากับพระเจ้ามากขึ้นเนี่ยความฝันที่เคยเป็นแค่เรื่องเกี่ยวกับของโยเซฟเนี่ยก็กลายเป็นเรื่องที่น้อยลงเกี่ยวกับตัวเขาแล้วเป็นเกี่ยวกับคนอื่นมากขึ้น So the first test is the test of rejection. บททดสอบแรกนะคะก็คือบททดสอบของการถูกปฏิเสธ And the second test บททดสอบข้อที่2 is a test of temptation. ก็คือบททดสอบของการถูกล่อลวง So there's a group of people lined up in Joseph's life and Joseph is going to be sold by his brothers who didn't like his coat. ก็จริงๆแล้วเนี่ยในชีวิตของโยเซฟก็เหมือนกับมีคนยืนต่อแถวกันอยู่ใช่ไหมแล้วโยเซฟก็เป็นคนที่จริงๆแล้วแบบว่าผู้คนไม่ชอบเขา And there's a whole bunch of people lined up and here's Joseph being sold as a slave. จริงตอนนั้นเนี่ยมันมีคนมากมายยืนเรียงแถวกันอยู่แล้วโยเซฟเนี่ยก็เป็นคนที่ถูกขายออกไปให้เป็นทาส And Potiphar says, okay, that guy will do, here's the money, and he buys Joseph. แล้วเขาก็โดนถูกซื้อตัวไปให้เป็นทาสรับใช้ในบ้านนะคะ So he brings him back to his house to be a slave. This is part of the God dream. อันนี้เนี่ยเป็นความฝันหนึ่งของพระเจ้านะที่เขาจะถูกขายกลับเข้ามาให้เป็นทาสรับใช้ในบ้าน But Joseph, anything that he does in the house turns to gold. แต่สิ่งต่างๆที่โยเซฟทำในบ้านหลังนั้นมันกลายเป็นทองคำหมดเลย See, some of you here today are waiting for a promotion or waiting to be the CEO. บางทีคุณในที่แห่งนี้บางคนเนี่ยอาจจะแบบว่ารอการถูกเลื่อนขั้นหรือว่ารอที่จะได้เป็น CEO Did you know that if you have the favor of God on your life, you could be the lowest person in your company or in your job, but everything you do is favored by God. แต่คุณรู้ไหมถ้าหากว่าคุณมีความโปรดปรานของพระเจ้าเนี่ยแม้ให้คุณจะเป็นคนที่เป็นตัวเล็กๆหรือว่าคุณตำแหน่งเล็กที่สุดในบริษัทเนี่ยคุณก็สามารถที่จะทำทุกอย่างให้เป็นทองคำได้ So stop pushing for a promotion and start serving with the favor of God เพ on ราะ your ฉะนั้น life. ก็ขอให้แบบว่าเลิกแล้วที่จะต้องการที่จะแบบได้รับการเลื่อนขั้นแต่ให้รับใช้พระเจ้าด้วยหัวใจและความโปรดปรานของพระเจ้าที่มีในชีวิตคุณ You could have the worst job, like a slave. คุณอาจจะมีงานที่แย่มากๆแย่ที่สุดเลยเหมือนกับเป็นทาสในเรือน He had no rights. ซึ่งเขาไม่มีสิทธิเสียงอะไร He เลย had no influence at that time. ไม่มีอิทธิพลอะไรสักนิดเดียว He would do the worst jobs. ซึ่งอาจจะทำงานที่แย่ที่สุดเลยก็ได้ But everything he did was favored by God. แต่ทุกสิ่งที่โยเซฟทำเนี่ยก็ได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้า And you're waiting for the perfect job. แล้วคุณอาจจะรอสำหรับงานที่สมบูรณ์แบบที่สุด I think God just wants to tell some people, stop waiting for the perfect job and be favored by God in any job. แต่ผมรู้สึกว่าคุณอาจจะแบบว่าต้องเลิกที่จะรองานที่สมบูรณ์แบบที่สุดแต่ให้เริ่มมองเห็นสิ่งความโปรดปรานของพระเจ้าในงานที่คุณกำลังทำ It also says that Joseph was handsome and, in my words, buff. ก็มันในพระคัมภีร์นะครับพูดไว้เหมือนกันว่าโยเซฟเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างหน้าตาดีแล้วก็แบบว่ามีกล้ามโตมากเลยนะ He was handsome and buff just like Pastor Alvin. ก็แบบว่าทั้งหล่อแล้วก็มีกล้ามเหมือนอาจารย์อาวินนะ He paid me to say that. ซึ่งอาจารย์อาวินก็จ่ายตังค์ให้ผมแบบพูดสิ่งนี้นะ And there Joseph is. แล้วตอนนั้นเนี่ยโยเซฟก็ยืนอยู่ Really handsome, really, but he'd just been at the gym upstairs. แล้วแบบว่าไปฟิตเนสมาข้างบนนะ And there he is at Potiphar's house. แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยที่บ้านของคนนี้ที่เขาไปรับใช้เนี่ย And in the very first time in the Bible, แล้วในครั้งแรกเลยนะในพระคัมภีร์ Mrs. Potiphar แล้วตอนนั้นเนี่ยแม่นางเจ้านายผู้หญิงขอ was งบ้านหลั the งนี้เนี่ย first ever desperate housewife เป็นภรรยาที่แบบว่าลำบากมากเลยคนแรกของพระคัมภี in ร์ the history of the world. She was the first desperate housewife. เป็นคนแรกๆเลยนะ So there's Mrs. Potiphar. แล้วตอนนั้นเนี่ยคุณเจ้านายผู้หญิงก็อยู่อย่างนี้ And Joseph is just trying to get his stuff done, get his jobs done to be a good employee. แล้วโยเซฟก็พยายามทำงานเพื่อจะเป็นแบบเป็นลูกจ้างที่ดีใช่ไหม And Mrs. Potiphar แล้วตอนนั้นเจ้านายผู้หญิงเนี่ย sees Joseph. ก็เห็นโยเซฟ Wow, โอ้ he's handsome. หล่อมากนะ He's buff, โอ้กล้ามใหญ่มากเลย just like Pastor Alvin. เหมือนอาจารย์อาวินเลย Bun has to say this. I love it. And then she sees him. เจ้านายผู้หญิงก็เห็นนะ And she wants Joseph. แล้วก็ต้องการโยเซฟมากเลย And day after day after day. หลายวันผ่านไปใช่ไหม You thought the Bible was boring. It's not boring. คุณอาจจะคิดว่าพระคัมภีร์แบบน่าเบื่อแต่จริงๆมันไม่น่าเบื่อเลยนะ Day after day. หลายวันผ่านไป Mrs. Potiphar, แล้วตอนนั้นเจ้านายผู้หญิงเนี่ย the desperate housewife, คุณภรรยาที่ค่อนข้างแบบร้อนรนหัว would ใจเนี่ย call for Joseph. ก็แบบว่าเรียกโยเซฟ Joseph, come here.
โอ้โยเซฟมาสิ And I can just see him going, I'm over here. แล้วผมก็บอกว่าโอเคโยเซฟอาจจะวิ่งหนีไปอีกทางหนึ่ง Get away from me, crazy lady. บอกว่าแบบว่าออกไปจากผมนะออกไปจากผม But every day, แต่ว่าทุกวันเลย she kept wanting Joseph. ก็แบบคุณนายผู้หญิงคนนี้ก็อยากให้โยเซฟเข้ามา But ตีสนิทด้วย Joseph passed the test of temptation. แต่ว่าโยเซฟก็ได้ผ่านบททดสอบของการล่อลวง Not every temptation that comes your way do you have to give into it. มันไม่ใช่ว่าการล่อลวงทุกอย่างที่เข้ามาคุณจำเป็นจะต้องเข้าไปแบบว่าแบบยอมรับ The มัน dream for your life is too big for you to give in to passing pleasures. จริงๆแล้ว She comes to Joseph, and I love Joseph's response. ผมเนี่ยชอบวิธีการตอบสนองของโยเซฟมากเลย It says in Genesis 39, ในพระคัมภีร์นะคะปฐมกาลบทที่ verse 39 9, ข้อ it says, How then could I do such a wicked thing and sin against God? 9โยเซฟนะคะก็ได้พูดว่าข้าพเจ้าจะทำความชั่วร้ายใหญ่หลวงนี้และทำบาปต่อพระเจ้าได้อย่างไร See, he wasn't blaming someone else. He said, There's no way I'm giving up what God has for me and sinning in that way. โยเซฟไม่ได้แบบว่าโทษคนอื่นเลยนะคะสิ่งที่โยเซฟคือบอกว่าเราเนี่ยไม่มีทางเลยที่จะทำบาปต่อพระเจ้าแล้วก็ยอมแพ้ให้กับสิ่งที่พระเจ้ามีให้กับเรา This is me and God. และนี้เป็นเรื่องของเรากับพระเจ้า And I'm going to follow the God dream. Any temptation that comes, I'm going to pass the test because of God. เราเนี่ยจะไปให้ถึงความฝันของพระเจ้าเพราะว่าทุกการล่อลวงที่เข้ามาเนี่ยเราจะผ่านไปให้ได้เพื่อที่จะไปให้ถึงความฝันของพระองค์ I think Joseph would have been thinking, the call and the dream of my life is greater than the temptation. ผมรู้สึกว่าโยเซฟอาจจะเป็นคนที่คิดว่าการทรงเรียกในชีวิตของเราแล้วก็ความฝันในชีวิตของเราเนี่ยมันยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าการล่อลวงใด And every person in this room, the youngest to the oldest, is going to have temptation come your way. ๆแล้วทุกคนในห้องนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่เด็กที่สุดหรือคนที่ตัวโตที่สุดคุณก็ยังจะต้องเจอการล่อลวงมากมายในชีวิตอยู่ดี Trust me on that one. เชื่อผมได้เลยว่าคุณจะได้เจอการล่อลวง Temptation will come your way. การล่อลวงจะมาทางของคุณ But you need to say, you know what God has for me is more important to me. แต่คุณจะไม่ต้องบอกว่าสิ่งที่พระเจ้ามีให้เรานั้นสำคัญกับเรามากกว่าสิ่งเหล่านั้น The God dream, what I'm pursuing, what God's going to do in me and through my life is more important than that. ความฝันของพระเจ้าในชีวิตเราสิ่งที่พระเจ้าจะทำในชีวิตของเราเนี่ยมันสำคัญมากกว่าการล่อลวงเหล่านั้น And Joseph passed the test of temptation. แล้วโยเซฟก็ได้ผ่านบททดสอบของการล่อลวง Rejection, การปฏิเสธ temptation. การล่อลวง You're like, wow, Jesse, this is so good. Thanks for encouraging me today. คุณจะรู้สึกว่าโอเคเจสซี่อันนี้มันแบบว่าดีมากเลยขอบคุณนะที่หนุนใจเราวันนี้ But who knows? We need to hear it. แต่คุณรู้ไหมว่าบาง You คนอาจ and จะต้องได้ยิน I, คุณและผมเนี่ยต้องได้ we ยิน need to คำนี้ pass these tests. เราจะไม่ต้องผ่านบททดสอบเหล่านี้ And the third and final test. แล้วบททดสอบสุดท้ายนะคะ If I can get Apple, our keyboard player, up on stage. ก็ขอให้พี่แอปเปิลนะคะขึ้นมาที่คีย์บอร์ด The ข้างบนด้วย third นะคะ and final test is a test of isolation. บททดสอบสุดท้ายข้อที่3นะคะก็คือบททดสอบของการโดดเดี่ยว I'm going to read a quote to you. I don't know who said it, but I love it. ผมเนี่ยจะอ่านข้อคำพูดข้อหนึ่งให้ฟังไม่รู้ว่าใครพูดแต่ว่าชอบมาก Says this, it says, if the light that is on you shines brighter than the light that is in you, the light that is on you will destroy you. ก็ได้พูดเอาไว้นะคะว่าถ้าหากว่าแสงสว่างที่อยู่เหนือคุณนั้นน่ะมีแสงสว่างมากกว่าแสงที่อยู่ในคุณแสงสว่างข้างเหนือคุณน่ะจะทำลายคุณ What does that mean? มันแปลว่าอะไร The light that is on you แสงสว่างที่อยู่เหนือคุณ is that when you are in the middle of a place of influence, บางทีคุณอาจจะอยู่ในสถานที่ของการที่คุณมีอิทธิพล the light is on you. แล้วแบบแสงสว่างก็ส่องมาบนคุณ And if the light that's on me and you is greater than the light that's in me, ถ้าหากว่าแสงสว่างที่อยู่บนคุณและผมเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าแสงสว่างที่อยู่ข้างในเรา the presence of God, the work that God is doing inside of me, การทรงสถิตของพระเจ้าการงานของพระเจ้าที่กำลังทำอยู่ในเราเนี่ย the light that's on me will destroy me. แสงสว่างที่อยู่ข้างนอกก็จะทำลายเรา You know where God does his best work in you and me? คุณรู้ไหมว่าสถานที่ไหนที่พระเจ้าทำงานที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณและผม In isolation, คือในความโดดเดี่ยว in the dark room, ในห้องที่มืด in a place where the light's not on you, เป็นในสถานที่ที่แสงสว่างนั้นไม่ได้อยู่เหนือคุณ where he works on you เวลาที่พระองค์ทรงทำงานใน and คุ he ณ deals with things in our lives. เวลาที่พระองค์เข้ามาจัดการกับสิ่งต่างๆในชีวิตของเรา That's why God strengthens us in private so that the light on us won't destroy us. นั่นคือสาเหตุว่าทำไมพระเจ้าถึงมาเสริมกำลังให้เราในสถานที่ที่เราอยู่อย่างโดดเดี่ยวเพื่อที่ให้แสงข้างบนนั้นไม่ทำลายเรา God wants to develop you in the dark room.
พระเจ้าต้องการที่จะเข้ามาปั้นแต่งเราในห้องมืด Does anyone here other than me like to take selfies? ๆมีใครในห้องนี้ที่ชอบ Give แบบ me a ว่า wave. ถ่ายรูปเซลฟี่ไหมคะ If you like taking selfies, if you don't, I follow you, most of you on Instagram, so I know you like them. ถ้าหากว่าคุณไม่แบบไม่ยกมือนะผมเนี่ยจริงๆก็ติดตามทุกคนอยู่ใน Instagram นะผมรู้ว่าทุกคนชอบเซลฟี่ All your photos are you, like. ทุกรูปนะที่เราเคยเห็นแล้วว่าคนบอกว่าเซลฟี่นะ So don't lie in church. เพราะฉะนั้นอย่าโกหกในคริสตจักรนะ You like taking selfies. Many of us love taking selfies. พวกเราหลายๆคนชอบถ่ายรูปเซลฟี่นะ And we love taking group photos with friends at a restaurant or the beach or cafes. แล้วเราก็ชอบถ่ายรูปเซลฟี่กับเพื่อนๆแบบว่าจะเป็นที่แบบร้านอาหารหรือว่าที่ชายหาดใช่ไหม Have you ever given your phone to the wrong person? เคยเอาโทรศัพท์ให้คนแบบคนที่ผิดไหม Shaky hands? แบบว่ามือสั่นนิดนึง You know, you're doing a group photo and you give it to someone, you're like, why did I give it to that person? แบบว่าคุณแบบกำลังถ่ายรูปรวมแบบเซลฟี่รวมแล้วคุณก็ส่งรูปเนี่ยส่งกล้องเนี่ยให้กับเพื่อนคนนึงแล้วเขามือสั่นอ่ะ Or you get the phone back and you're like, they only took one photo. บางทีคุณอาจจะได้มือถือกลับมาแล้วแหละแล้วพอดูจริงๆรูปเขาถ่ายมาแค่รูปเดียว Everyone knows you have to take at least 5. ทุกคนรู้ว่าเราจำเป็นจะต้องถ่ายเซลฟี่อย่างน้อย5รูป You can't do one. What if I'm looking the other way? ถ่ายแบบรูปเดียวได้ยังไงถ้าหากเรามองไปทางอื่นจะทำยังไง You need to take at least 5. Why did you only take one? What were you doing with ต้ my องถ่ายอ phone? ย่างน้อยสัก5รูปนะถ้าหากว่าเราแบบหลับตาจะทำยังไง And we all love it and we never care what anyone else looks like. แล้วเราก็แบบว่าชอบมากเพราะเราไม่เคยสนใจเลยว่าคนอื่นจะดูเป็นยังไงใช่ไหมในรูปรวม If it's a group photo, there could be 25 people. The only person I'm looking for is me. ในรูปแบบที่เป็นรูปรวมอาจจะเป็นแบบ25 คนก็ได้แต่คนที่ผมสนใจที่เราสนใจนี่คือแค่เราคนเดียวแค่ I ผม do ค not นเดียว care how you look. If your eyes are closed, your mouth's open, I want to know if I look good. ผมไม่สนใจหรอกว่าคนอื่นแบบว่าหลับตาอยู่หรือเปล่าหน้าตาดีอยู่หรือเปล่าผมอยากจะดูเฉยๆว่าผมมันดูดีหรือเปล่า And you all do too. Yeah, และ I ทุกคนก็ know. ทำเหมือนกันผมรู้ I don't know if in school anyone had photography class. Does ไม่ anyone รู้ว่าใน remember แบบว่า that? ตอนที่คุณเรียนอยู่มีชมรมถ่ายรูปหรือเปล่า When I was young, we had a thing called photography class. เวลาที่ผมยังเด็กอยู่เนี่ยเรามีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าชมรมถ่ายรูป And you would go to this room and you would like sign out a camera. เวลาที่เราเข้าไปที่ชมรมเนี่ยเราก็จะต้องไปเซ็นเพื่อที่จะเอากล้องออกมา And then the teacher would give you this thing called film. แล้วอาจารย์ก็จะให้ฟิล์มมา Does anyone remember? Yeah, film. ใครรู้ It's real. ใครจำได้บ้างว่ามันมีวันนั้นที่เราเคยใช้ฟิล์มกัน And then for like a few days, we'd go out and you'd take all these photos and you had no idea what the photos looked like. คุณอาจจะแบบใช้เวลา 2-3 วันในการออกไปถ่ายรูปกับแบบกล้องฟิล์มอย่างนี้แล้วคุณก็ไม่รู้เลยนะว่ารูปมันจะออกมาเป็นยังไง adjusting this stuff. You're taking all these photos, you don't know what's happening. คุณแบบถ่ายรูปไปแต่คุณไม่รู้หรอกจริงๆรูปมันจะออกมาเป็นแบบไหน And that's not it. You have to go back to the room. And for those who are younger, maybe you don't know, there was this, like, you had to dip them in water. แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราต้องกลับเข้าห้องไปแล้วก็แบบว่าต้องเอาฟิล์มนั้นไปแบบไปจุ่ม And น้ำ then คนที่ after เด็กอา you จจะยัง put ไม่ them รู้ all in water, you'd have to hang them out like you hang your clothes out. เวลาเอาฟิล์มไปแช่น้ำเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องแบบว่าเอาฟิล์มขึ้นมาตากให้แห้งเลยนะเหมือนกับว่าเรากำลังตาก So ผ้า they could dry. เพื่อให้แบบว่าฟิล์มมันแห้งลงไป And ใช่ then ไหม after this long process, และจากแบบขั้นตอนที่ยาวนานนี้นะ eventually you could bring those photos into the light แล้วสุดท้ายเนี่ยคุณสามารถที่จะเอารูปเหล่านั้นเนี่ยออกมาโชว์ได้แล้ว for everyone to see. เพื่อให้ทุกคนได้เห็นใช่ไหม And many times those photos, who knows how they turned out, some good, some bad. บางทีหลายๆครั้งในรูปที่ถ่ายจากฟิล์มมันก็บางอันมันก็ดีบางอันมันก็ไม่ดี Did you know God lets you see the shot from a long way off? คุณรู้ไหมว่าพระเจ้าเนี่ยให้คุณเห็นสิ่งที่มองได้เห็นจากไกล But then there's a process, ๆแต่ว่ามันมีขั้นตอน a test, เป็นบททดสอบ that each of us have to go through, and it's not in the light, it's actually in the dark room. ที่เราทุกคนอาจจะต้องผ่านบททดสอบเหล่านี้ซึ่งไม่ได้อยู่ท่ามกลางแสงสว่างแต่ว่าอยู่ในห้องมืด And it's a test of isolation, ๆมันเป็นบททดสอบของการอยู่โดดเดี่ยว where the crowd's no longer around, เวลาที่ผู้คนเพื่อนๆของเราไม่ได้อยู่ใก where ล้ there's not people around cheering you, but it's just you and God. ๆเวลาที่ไม่มีคนอื่นคอยมาแบบให้กำลังใจแต่ว่าเป็นเวลาที่มีแค่คุณและพระเจ้า It's a testing of a dream. มันคือวิธีการทดสอบบททดสอบของความฝันของพระเจ้า Hey, why don't you stand to your feet with me? ขอให้ยืนขึ้นด้วยกันนะคะ I want to pray for you. อยากจะขออธิษฐานเพื่อทุกคน I don't know about you, but each of us need to have a revelation and an understanding of these tests. ผมไม่รู้ว่าทุกคนเป็นยังไงแต่ผมรู้สึกว่าเราแต่ละคนต้องการการเปิดเผยเกี่ยวกับความฝันแล้วก็บททดสอบเหล่านี้ Because I believe that the potential of God that's marked your life is significant. เพราะผมเชื่อมากอย่างยิ่งว่ามันมีความสามารถบางอย่างความเป็นไปได้บางอย่างของพระเจ้าที่แบบว่าเข้ามาทำสัญลักษณ์เอาไว้ในชีวิตของทุกคน
But the potential alone won't get you there. There's a price to be paid to fulfill a God dream. แต่แค่ความสามารถหรือความเป็นไปได้อย่างเดียวนั้นไม่สามารถนำคุณไปให้ถึงความฝันได้มันมีราคาบางอย่างที่เราจะต้องจ่ายไปเพื่อที่จะให้เราไปถึงจุดนั้นได้ I want to tell you just before I pray for you the end of this story. แต่ว่าอยากจะขอเล่าอะไรบางอย่างก่อนที่เราจะจบเรื่องนี้ The truth is Joseph's dream came true. ความจริงก็คือความฝันของโยเซฟนั้นน่ะเป็นจริง And his brothers came to him. แล้วพี่ชายของเขาก็มาหาเขา And the things that God showed him way off actually happened. สิ่งที่พระเจ้าได้ให้เขาเห็นเมื่อนานมาแล้วเนี่ยก็เป็นจริง But here's the real thing. แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย It didn't happen the way he thought it would happen. มันไม่ได้เกิดขึ้นในวิธีที่โยเซฟคิดว่ามันจะเกิดขึ้นเลย Can I tell you, if God speaks to you and it's a real God dream, ผมอยากจะขอบอกคุณถ้าหากว่าพระเจ้ากำลังทรงตรัสกับคุณแล้วมันเป็นความฝันของพระเจ้าจริง most of the time God will take you on the scenic route. ๆ เวลาที่หลายๆ ครั้งเนี่ยพระเจ้าก็จะนำคุณไป He won't take you on a straight line. พระองค์เนี่ยจะนำคุณเลี้ยวไปเลี้ยวมาแล้วมันจะไม่มีทางที่จะเป็นเส้นทางแบบว่า And ตรง he's developing in you who you're becoming. ๆ พระองค์กำลังทำงานเหล่านั้นในคุณเพื่อจะให้คุณเป็นคนที่คุณจำเป็นจะต้องเป็น Not just what you're doing. ไม่ใช่แค่เฉพาะสิ่งที่คุณต้องทำ Because if God gave Joseph the dream at the start, everything would have been about himself. เพราะว่าสิ่งที่ถ้าหากพระเจ้าได้ให้ความฝันของโยเซฟเป็นจริงในตอนแรกเนี่ยความฝันนั้นก็จะเป็นความฝันที่มีไว้เพื่อโยเซฟคนเดียว See, God's so smart, แต่ว่าพระเจ้านั้นฉลาดมาก so clever. ฉลาดมากจริง Because if He gave us what we wanted at the very beginning, it would have been about us. เพราะว่าถ้าหากว่าพระองค์ทรงมอบความฝันให้กับเราแล้วตอนแรกมันก็คงเป็นเรื่องแค่เกี่ยวกับตัวเราคนเดียว And Joseph realized at the end that the dream wasn't about status. แล้วโยเซฟเนี่ยตอนสุดท้ายเลยเนี่ยเขาก็รู้ตัวว่าความฝันนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับสถานะ It was about service. แต่มันเกี่ยวกับการรับใช้ See what God does in developing him through the tests in his life. ลองดูซิว่าพระเจ้าทำอะไรบ้างในการทดสอบโยเซฟผ่านชีวิตของเขาจนกว่าจะมาถึ Don't งความ quit ฝันของพ on ระองค์ God in the middle of a test in your life. อย่าไปล้มเลิกกับพระเจ้าในขณะที่พระองค์กำลังทรงทดสอบคุณอยู่ใน When ความ you're ฝัน looking เห at ล่า something, นี้ you're going, God, it doesn't look anything like you showed me in the picture. บางทีคุณอาจจะมองไปที่ความฝันแล้วแบบอาจจะโวยวายกับพระเจ้าว่าพระเจ้ามันไม่เหมือนกับสิ่งที่พระองค์ทรงให้เราเห็นเลย What are you doing? พระเจ้าทำอะไรอยู่ This isn't what you showed me. อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าให้เราเห็น And God's developing you. แต่ว่าพระเจ้ากำลังทรงแบบว่าทรงปั้นแต่ He's งคุณ shaping you กำลังแบบว่าทำขึ้นรูปคุณ so that the light that's on you won't destroy you because of what God's doing in you is more important. เพื่อที่จะให้แสงที่อยู่ข้างบนคุณเนี่ยไม่ทำลายคุณเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นที่พระองค์กำลังทำงานอยู่ข้างในคุณเนี่ยสำคัญมากกว่าสิ่งเหล่านั้น Hey, just close your eyes and put your things down just for one moment. ขอให้เราหลับตานะคะแล้วก็วางของลงสักครู่ I want to pray for people that have a God dream. อยากจะขออธิษฐานให้กับผู้คนที่มีความฝันของพระเจ้าอยู่ในชีวิต And I want to pray that you would pass tests. อยากจะอธิษฐานที่ทุกคนจะผ่านบททดสอบของพระเจ้า Maybe you felt rejected and you've kind of been on the side. คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณโดนปฏิเสธแล้วก็แบบว่าคอยหลบเลี่ยงอยู่ตลอด Or maybe you felt like you've been tested with temptation. คุณอาจจะถูกทดสอบด้วยการล่อลวงบางอย่าง Or maybe you felt isolated. บางทีอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยว I'm going to pray over you that God will give you the strength to fulfill the God dream on your life. ก็อยากจะขออธิษฐานที่พระเจ้าจะเข้ามาเสริมกำลังให้คุณสามารถทำให้ความฝันของพระเจ้าเป็นจริงในชีวิตของคุณได้ So if that's you and you're saying, Jesse, would you pray for me? ถ้าหากว่านั่นคือคุณแล้วคุณกำลังบอกว่าอาจารย์เจสซี่ได้โปรดอธิษฐานเพื่อเรา Just lift your hand up. ขอให้ยกมือขึ้น I want to pray over you right ต้องการ now. อธิษฐานเผื่อทุกคนตอนนี้ Father, I thank you for every dreamer in the พระ house. บิดาเราขอบคุณสำหรับทุกความฝันที่อยู่ในคริสตจักร I แห่ง pray นี้ for the power of your Holy Spirit to speak to them right now. เราขออธิษฐานให้ฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เข้ามาทรงตรัสกับพวกเขาในที่แห่ง I นี้ pray they won't give up in the middle of the dream. เราอธิษฐานที่พวกเขาจะไม่ยอมแพ้ท่ามกลางความฝันของพระองค์ When it doesn't look the way they think it should look. ที่พวกเขาอาจจะคิดว่ามันไม่เหมือนในสิ่งที่พวกเขาคิดว่าคาดฝังไว้ God, let us fix our eyes on you. ขอให้พระองค์ทรงช่วยให้พวกเขาสามารถมองจดจ่อไปที่พระองค์ Let ได้ us realize a dream is about other people too. ให้เรารู้ตัวว่าความฝันของเรานั้นมีไว้ก็เพื่อผู้อื่นด้วยเช่นกัน God, I pray you give us strength to overcome any temptation. เราขออธิษฐานสำหรับกำลังที่จะเข้ามาเสริมให้เราผ่านบททดสอบและการล่อลวงต่างๆ God, ได้ you would allow us to open our hearts so you can develop us on the พ inside. ระเจ้าที่เราจะขออนุญาตให้พระองค์คงเข้ามาแล้วก็ทำงานเราจัดการในชีวิตของเรา I pray that you would stir up new dreams and we would begin to dream again. พระเจ้าเราอธิษฐานที่พระองค์จะเข้ามาเติมเต็มความฝันใหม่ๆ เพื่อให้เรานั้นได้ฝันอีกครั้ง God, we give you all the praise. พระเจ้าเราขอนมัสการ And all พ the ระองค์ honor. ขอให้เกียรติทั้งหมดกับพระ In องค์ Jesus' name. ในพระนามพระเยซูคริสต์ Amen. อาเมน
I think one of the defining factors for us with Pneuma Worship that we've talked about from the beginning was that God would use the space in between the songs, not just the songs themselves that would come out of our house, but we found that over the last 12 to 18 months, that those moments where God's presence has been so tangible has been in those spontaneous worship moments between the songs. And so our heart and our prayer is that people would have their own moments of encounter with God whilst listening to these tracks. The heart behind this album is that people could encounter God's voice for themselves. I'm just really believing that wherever people listen to these tracks, whether it's in their home or in their car or as they go to sleep at night, even putting it on for their children, that they're really going to feel a sense of God's peace, like the Prince of Peace has just come into the room. This album really is an invitation to just stop and be still.